ถ้าคุณคิดว่างานของคุณนั้นลำบากแล้วแต่ถ้าเทียบกับในยุคกลางแล้วมันลำบากซะยิ่งกว่าคุณจะจินตนาการเสียอีกและยังมีอาชีพที่หลายคนอาจจะคิดว่าไม่น่าจะมีอยู่บนโลกใบนี้และวันนี้ผมจะมาเล่าถึงอาชีพแปลกๆในยุคกลางกัน อาชีพแรกนักกินบาปนักกินบาปเป็นอาชีพที่มีบทบาทในพิธีกรรมอันลึกลับโดยเฉพาะในชนบทของสกอตแลนด์เวลส์และอังกฤษหน้าที่ของพวกเขาก็คือการทำพิธีกินบาปของผู้ตายเพื่อนำพาวิญญาณขึ้นสู่สวรรค์พิธีกรรมนี้มักจะเกิดขึ้นในงานศพโดยนักกินบาปจะได้รับขนมปังและเครื่องดื่มเช่นเบียร์หรือไวน์ซึ่งจะถูกวางไว้บนหน้าอกของผู้ตายเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของบาปที่ถูกถ่ายทอดมายังอาหารเหล่านี้เมื่อนักกินบาปได้กินหรือดื่มเข้าไปก็เท่ากับเป็นการรับเอาบาปทั้งหมดมาไว้ที่ตัวเองเพื่อให้ผู้ตายจากไปอย่างสงบแม้ว่านักกินบาปจะมีความสำคัญทางจิตวิญญาณอย่างมากต่อความเชื่อของชาวบ้านแต่สถานะทางสังคมของพวกเขากลับต่ำต้อยอย่างไม่น่าเชื่อพวกเขาถูกมองว่าเป็นตัวโชคร้ายและถูกรังเกียจจากคนทั้งหมู่บ้านทำให้ต้องใช้ชีวิตอย่างโดดเดี่ยวความอัปยศนี้เกิดจากความเชื่อที่ว่าพวกเขาได้กินบาปของผู้อื่นไว้มากมายทำให้พวกเขาต้องตกนรกกลุ่มที่ต่ำที่สุดเพื่อเป็นการชดใช้บาปปรากฏการณ์นี้แสดงให้เห็นถึงความขัดแย้งเชิงศีลธรรมที่ซับซ้อนในยุคกลางซึ่งถึงแม้พวกเขาจะทำหน้าที่ที่จำเป็นเพื่อปลดปล่อยวิญญาณของผู้ตายให้พ้นจากบาปแต่ในขณะเดียวกันวิญญาณของพวกเขากลับถูกตาหน้าและตัดสินว่าเป็นสิ่งที่สกปรกทางจิตวิญญาณในสายตาของผู้อื่นและอาชีพนี้ไม่ได้เป็นที่ยอมรับอย่างเป็นทางการจากคริสตจักรแต่กลับเป็นที่ยอมรับในชนบทที่ห่างไกลการมีอยู่ของอาชีพนี้สะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างหลักคำสอนกับความต้องการทางจิตใจของชาวบ้านที่ต้องการมั่นใจว่าคนที่พวกเขารักจะได้ไปสู่สุคติจริงๆอาชีพต่อมาผู้ทำความสะอาดส่วนลับของกษัตริย์ในขณะที่อาชีพนักกินบาปถูกรังเกียจในสังคมแต่ในราชสำนักอังกฤษมีตำแหน่งที่เกี่ยวข้องกับสุขอนามัยส่วนลับของกษัตริย์กลับเป็นตำแหน่งที่ทรงอิทธิพลอย่างไม่น่าเชื่อหน้าที่หลักของตำแหน่งนี้ก็คือการช่วยเหลือดูแลกษัตริย์ในการทำธุระส่วนตัวรวมไปถึงการจัดหาอ่างล้างหน้าผ้าเช็ดตัวและเฝ้าสังเกตการขับถ่ายเพื่อรายงานให้แพทย์หลวงได้ทราบเกี่ยวกับสุขภาพของกษัตริย์แม้งานนี้จะดูต่ำต้อยในมุมมองของคนในยุคปัจจุบันแต่ตำแหน่งนี้กลับเป็นที่ใฝ่ฝันสำหรับบุตรชายของขุนนางและสมาชิกชนชั้นสูงในสมัยนั้นเพราะงานนี้มีอำนาจแฝงอยู่เบื้องหลังจากการที่ผู้ดำรงตำแหน่งนี้สามารถเข้าถึงกษัตริย์ได้อย่างใกล้ชิดในห้องส่วนพระองค์โดยไม่มีใครมาขัดขวางด้วยความใกล้ชิดนี้เองพวกเขาจึงสามารถทำหน้าที่เป็นเลขานุการส่วนตัวและมีอิทธิพลอย่างมากต่อกิจการภายในราชสำนักและนโยบายการคลังของราชอาณาจักรและยังมีอิทธิพลมากขึ้นจนกลายเป็นผู้จัดการเงินส่วนตัวของกษัตริย์ซึ่งเป็นความแตกต่างที่ชัดเจนกับอาชีพที่ต้องทำงานกับของเสียประเภทอื่นอาชีพต่อไปคนเก็บกวาดของเสียในขณะที่สุขอนามัยส่วนพระองค์ถูกดูแลโดยขุนนางชั้นสูงแต่การจัดการของเสียของชาวเมืองทั่วไปเป็นหน้าที่ของอาชีพที่ถูกรังเกียจมากที่สุดอาชีพหนึ่งนั่นก็คือคนงานเก็บกวาดของเสียหน้าที่ของพวกเขาก็คือการขุดและกำจัดของเสียจากหลุมส้วมสาธารณะที่มีอยู่เต็มเมืองพวกเขาได้รับอนุญาตให้ทำงานในเวลากลางคืนเท่านั้นตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 5เพื่อหลีกเลี่ยงการรบกวนผู้อื่นด้วยกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ของเสียที่เก็บได้จะต้องนำไปทิ้งที่นอกเมืองหรือนำไปขายให้ชาวนาเพื่อใช้เป็นปุ๋ยสภาพในการทำงานของนักเก็บกวาดเต็มไปด้วยอันตรายพวกเขาจะต้องทำงานโดยไม่มีการระบายอากาศจากภายในหลุมส้วมทำให้เสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากการขาดอากาศหายใจรวมไปถึงความเสี่ยงจากการจมน้ำในสิ่งปฏิกูลหากโครงสร้างของหลุมส้วมผุพังถึงแม้ว่าอาชีพนี้จะดูน่ารังเกียจและเต็มไปด้วยความเสี่ยงแต่อาชีพนี้กลับได้รับค่าจ้างที่สูงเมื่อเทียบกับอาชีพอื่นๆในยุคนั้นแต่รายได้ที่สูงไม่ได้เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงสถานะทางสังคมที่สูงขึ้นแต่เป็นค่าตอบแทนที่พวกเขาจะต้องแลกมาจากการเสี่ยงอันตรายถึงแม้ว่ามันจะทำให้พวกเขาถูกมองว่าเป็นคนสกปรกและจะต้องอาศัยอยู่ในพื้นที่ที่กำหนดไว้เป็นพิเศษห่างไกลจากชาวเมืองทั่วไปอาชีพต่อมาคนจับหนูในยุคกลางเมืองต่างๆมีประชากรหนูอย่างมหาศาลซึ่งไม่เพียงแต่มันจะทำลายเสบียงอาหารเท่านั้นแต่ยังเป็นพาหะของโรคระบาดร้ายแรงอย่างกาฬโรคด้วยเหตุนี้อาชีพคนจับหนูจึงได้เกิดขึ้นและได้รับความเคารพอย่างมากในสังคมหน้าที่ของพวกเขาคือการควบคุมประชากรหนูเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโรคและความเสียหายต่อทรัพย์สินพวกเขาจะใช้วิธีการและเครื่องมือที่หลากหลายในการทำงานเช่นการใช้กับดักยาพิษหรือแม้แต่การใช้สัตว์เลี้ยงที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีเพื่อล่าหนูโดยเฉพาะเช่นสุนัขพันธุ์เทอร์เรีย
ซึ่งทำให้อาชีพคนจับหนูต่างไปจากอาชีพอื่นที่ถูกรังเกียจในสังคมแต่คนจับหนูจะได้รับการยอมรับและเคารพอย่างสูงในสังคมซึ่งความแตกต่างทางสังคมนี้เกิดจากการที่คนจับหนูถูกมองว่าเป็นนักรบที่ต้องต่อสู้กับศัตรูที่มาในรูปแบบหนูที่เข้ามาคุกคามคนในเมืองอย่างชัดเจนและเป็นรูปธรรมการทำงานของพวกเขาสามารถเห็นผลลัพธ์ได้อย่างรวดเร็วทำให้พวกเขาได้รับความชื่นชมและถูกยกย่องจากคนในเมืองอาชีพต่อมาคนงานหมุนล้อในยุคกลางที่ยังไม่มีเครื่องจักรกลอาคารและสถาปัตยกรรมส่วนใหญ่เช่นมหาวิหารและปราสาทถูกสร้างขึ้นด้วยแรงงานคนเป็นหลักซึ่งนำไปสู่การเกิดอาชีพที่เรียกว่าคนงานหมุนล้อคนงานเหล่านี้เปรียบเสมือนเครื่องจักรมนุษย์ที่จะต้องใช้แรงงานในการเดินอยู่ภายในล้อไม้ขนาดใหญ่เพื่อขับเคลื่อนลอกและเคนสำหรับยกวัสดุก่อสร้างหนักๆขึ้นไปบนที่สูงแม้ว่างานจะหนักและใช้กำลังอย่างมหาศาลแต่คนงานเหล่านี้ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อความสำเร็จในการสร้างสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของยุคการมีอยู่ของอาชีพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความจำเป็นในการสร้างแรงขับเคลื่อนในยุคที่ยังไม่มีเครื่องจักรไอน้ำหรือเครื่องยนต์และยังแสดงให้เห็นถึงการปรับตัวของสังคมในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่นั่นก็คือแรงงานมนุษย์เพื่อตอบสนองความต้องการในด้านการก่อสร้างและการพัฒนาเมืองที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในยุคกลางอาชีพแปลกๆเหล่านี้อาจฟังดูเหลือเชื่อเมื่อเทียบกับยุคปัจจุบันแต่มันคือภาพสะท้อนของความจริงในสังคมยุคกลางยุคที่ชีวิตผู้คนหมุนรอบความศรัทธาบาปอำนาจและการเอาชีวิตรอดในโลกที่ยังไม่รู้แจ้งบางอาชีพต้องแลกศักดิ์ศรีเพื่อความอยู่รอดบางอาชีพได้อำนาจจากสิ่งที่ดูต้อยต่ำทั้งหมดนี้คือโลกอีกด้านหนึ่งของยุคกลางที่เราไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนขอบคุณที่รับชมครับมีอะไรคอมเมนต์คุยเล่นกันข้างล่างได้เลยนะครับ